วัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมครัมเบิลค่ะสูตรเค้กกล้วยหอมนุ่มฟูโรยหน้าด้วยครัมเบิลกรุบกรอบหอมอร่อยสูตรทำกินทำขายทำง่ายๆไม่ยากค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราก็มาบดกล้วยไว้ก่อนค่ะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมจำนวน200กรัมหรือประมาณ2ลูกค่ะบดง่ายๆด้วยการใช้ช้อนส้อมได้เลยนะคะเมื่อบดจนละเอียดดีแล้วแจ็คใส่น้ำมะนาวไปประมาณ1ช้อนชาวิธีนี้ก็จะช่วยให้กล้วยของเราไม่ดำคล้ำค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พักกล้วยไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาทำส่วนของครัมเบิลค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในแป้งเค้กค่ะจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปเราก็ใส่เนยค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ค่ะถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะจากนั้นคลุกเนยและแป้งให้เข้ากันคลุกเคล้าเนยและแป้งให้เข้ากันจนได้เป็นลักษณะแป้งร่วนจากนั้นนำไปพักไว้ในตู้เย็นเพื่อนำไปโรยบนหน้าเค้กกล้วยหอมค่ะต่อไปเรามาเปิดเตาวอร์มไฟค่ะจะอบที่อุณหภูมิ190องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่200องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะจากนั้นไปเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและไข่ลงไปในโถจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองนะคะหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องค่ะไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีไข่และน้ำตาลให้ขึ้นฟูจนส่วนผสมมีลักษณะข้นเป็นสีขาวหรือสีครีมอ่อนใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ด้วยค่ะเมื่อได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะก่อนใส่นำแป้งผงฟูและเบกกิ้งโซดาไปร่อนรวมกันจำนวน1ครั้งค่ะจะใช้เป็นแป้งเค้กพัดโบกเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะร่อนแป้งเสร็จแล้วก็นำไปใส่ในส่วนผสมได้เลยค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่แป้งลงไปทีละน้อยจนกระทั่งแป้งหมดเมื่อใส่แป้งหมดแล้วต่อไปก็ใส่เกลือค่ะจากนั้นตีต่อเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ1นาทีค่ะเมื่อครบ1นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องและปาดโถค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีแป้งที่ติดอยู่ด้านข้างให้ปาดมารวมกันค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา1นาทีค่ะเมื่อครบเวลาก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะต่อไปเราจะใส่น้ำมันค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่น้ำมันลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งน้ำมันหมดเมื่อใส่น้ำมันหมดแล้วก็เปลี่ยนเป็นสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา2นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเข้ากันดีค่ะจะใช้เป็นน้ำมันพืชค่ะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจากนั้นใส่กล้วยที่เราบดไว้ค่ะใส่ลงไปได้ทั้งหมดเลยจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันเป็นเวลา1นาทีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะจะใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด8เซนวางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220สูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมด12ถ้วยพอดีค่ะตักส่วนผสมใส่ถ้วยแต่ละถ้วยแจ็คใส่ในปริมาณ80กรัมค่ะจะได้เค้กกล้วยหอมลูกใหญ่สักหน่อยนะคะเมื่อตักใส่ถ้วยแต่ละถ้วยเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นเราจะนำครัมเบิลที่เราทำไว้นำมาโรยบนหน้าเค้กค่ะตักครัมเบิลโรยบนหน้าเค้กในปริมาณ1ช้อนต่อถ้วยค่ะเมื่อโรยจนครบทุกถ้วยแล้วต่อไปจะโรยด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะอัลมอนด์สไลด์ไม่ต้องนำไปอบก่อนก็ได้นะคะโรยอัลมอนด์สไลด์ในปริมาณตามที่ต้องการค่ะ
โรยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลย อบที่อุณหภูมิ 190 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม จะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 20 นาที ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ถ้าใส่ถ้วยเล็กก็จะใช้เวลาน้อยกว่านี้ด้วยค่ะ เมื่ออบจนครบเวลาก็ลองเปิดเตาเช็คสุกดูค่ะ ใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไป ถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะ จากนั้นนำเค้กออกจากเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็น โดยนำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็พักไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะ เค้กที่ออกมาจากเตาส่งกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ เมื่อเค้กสุกแล้วเราก็มาดูเนื้อเค้กกันค่ะ เค้กที่ได้มีความนุ่มมากค่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อเค้กนุ่ม ด้านบนก็จะกรุบกรอบด้วยครัมเบิลและอัลมอนด์สไลด์ค่ะ สูตรนี้รสชาติไม่หวานมากกำลังดีค่ะ เนื้อเค้กกล้วยหอมนุ่มๆ รสชาติหวานน้อย ทานกับครัมเบิลกรุบกรอบที่มีรสชาติหวานปนเค็ม อร่อยเข้ากันมากๆค่ะแจ็คทดลองใส่กล่องขนาด 8 เซนก็ใส่ได้พอดีเลยค่ะ เค้กกล้วยหอมครัมเบิลสูตรนี้อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ